ทัศนศึกษาโรงงาน A&W วันนี้เราจะได้ดูทุกขั้นตอนการผลิตรูทเบียร์ ครับผมมีวอฟเฟิลด้วยนะครับมีไอติมโปะ ไก่ทอด ตายซะ ทัศนศึกษาโรงงาน BMW ครับเราอยู่ที่นิคมอมตะซิตี้จังหวัดระยองนะครับเป็นสถานที่ตั้งของโรงงาน BMW วันนี้จะมาดูทุกขั้นตอนการประกอบรถยนต์กัน เข้าข้างในเลยร้อน ร้อนมาเห็นแดดไหมเนี่ยตรงหัวเลยเป้งเลยเนี่ย แล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในโรงงานแล้วครับ ไกด์ที่จะพาเราทัวร์วันนี้ก็คือ สวัสดีครับ ผมโอนะครับ เรียกว่าพี่โอก็ได้ครับ ผมเป็นผู้จัดการฝ่ายสื่อสารกิจการองค์กร BMW Group ประเทศไทยครับผม เอาล่ะ โซนแรกที่เราอยู่ตอนนี้คืออะไรครับ ตรงนี้เราเรียกว่า Body Shop พื้นที่ทั้งหมดเนี่ย 19,000 ตารางเมตร เราก็มีหุ่นยนต์ทั้งหมด 20 ตัวทำหน้าที่แตกต่างกันออกไป เดี๋ยววันนี้ผมจะโชว์ให้พี่ๆดูครับว่ากว่าจะมาเป็น X1 ที่เราเห็นบนท้องถนนนะครับมีที่มาที่ไปยังไง คือวันนี้เรากำลังจะได้ดูรายการผลิตของ BMW X1 ใช่ที่เราเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นปีครับ ซึ่งรุ่นนี้นี่ก็ประกอบที่ไทยเลย ประกอบที่ไทยครับ ตอนนี้เรามีทั้งหมดอยู่ 2 รุ่น S-Drive 20i แบบ X-Line กับ M Sport ซึ่งราคาก็อยู่ประมาณ 2.499 2.599 ล้านบาท คือจะบอกว่าพอเข้ามานะ โรงงานเท่มาก เป็นโรงงานที่เท่ โป แบบ ร่งโล่ง มันเหมือนคุณดูหนังทันฟอร์เมอร์ตลอดเวลา มันดูแบบมีความแบบล้ำๆอ่ะ ว่าโรบอทมันเต้นลำได้ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในรายการผลิตตรงส่วนเนี้ยคือมันไม่มีเสียงแบบเหมือนโรงงานรถเราต้องคิดว่ามันจะวิ่งป้าไปโป้งป้ามึงปัง อันนั้นน่าจะเป็น sound effect ในหนัง เวลาหุ่นยนต์ทำงานจริงๆ หุ่นยนต์ทำงานเงียบ จะมีเสียงนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองครับ เงียบมากเลยครับ เงียบจริง โซนแรกที่เราอยู่ตรงเนี้ยครับพี่โอครับมันคืออะไรครับ โซนนี้นะครับก็คือโซน KG จะเห็นของเนี่ยวางเรียงไว้อยู่ แต่ของบางส่วนเนี่ยนะครับจะเตรียมไว้สำหรับอีกโซนหนึ่งเขาเรียกว่า BG line ด้วยเช่นกัน คือเราจะมีทั้งหมดเนี่ย3โซนหลักๆ BG line KG line แล้วก็ MF line ตรงเนี้ยเอาเหล็กแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยมาวางด้วยกัน แล้วก็ใช้การเชื่อมประกบบางส่วนทากาว บางส่วนใช้โรบอทในการเชื่อม ๆ แล้วชิ้นส่วนเหล่านี้ ครับ เป็นชิ้นส่วนที่ import มาแล้วครับ import เข้ามาครับผมมาจากบริษัทแม่ที่ประเทศเยอรมัน เราก็นำเข้าชิ้นส่วนมาแล้วเราก็มาประกอบเหมือนเราซื้อเลโก้มา1กล่องเราก็มาแยกออกมาคัดออกมาใช่ไหมครับแล้วเราก็มาประกอบเป็นรถ1คัน ถามคำถามแรกก่อนเลยครับ เมื่อกี้บอกว่ามาจากเยอรมัน ชื่อ BMW มันย่อมาจากอะไรครับ ย่อมาจาก Bayerische Motorenwerk หรือ Bavaria Motor Work ครับ อยู่ที่แคว้นบาวาเรียครับฉะนั้นถ้าทุกคนไปแคว้นบาวาเรียก็เมืองใหญ่ก็คือเมืองมิวนิกซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นเหมือนคล้ายๆยานแม่ของ BMW เลย ซึ่งตรงนั้นเราก็จะมีตึกเราเรียกว่าตึก4 cylinder ณตอนยุคปี 70 เนี่ยเป็นตึกที่สร้างความฮือฮากับวงการสถาปนิกปกติเราสร้างตึกเนี่ยจะสร้างจากล่างขึ้นบน ตึกนี้เนี่ยสร้างแกนกลางก่อน แล้วก็ค่อยๆยกชั้นเนี่ยขึ้นไปจากบนลงล่าง ซึ่งพอมันออกมาเป็นรูปแบบ4มุมเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเนี่ยมันเหมือนลูกสูบ4สูบของเครื่องยนต์แต่จริงๆแล้วมันคือความบังเอิญมากกว่า ต่อกันที่โลโก้ผมรู้ว่าสีฟ้าขาวเนี่ยเป็นธงของแคว้นบาวาเรีย แต่ผมจำไม่ได้ว่าไอ้ที่เป็นรูปกังหันคือมันเป็นรูปใบพัดหรืออะไรนะครับ บางคนเขาก็ translate นะครับเขาก็แปลบอกว่าเนี่ยโลโก้ที่เป็นฟ้าขาวเนี่ยมันคือโลโก้มันคือรูปของใบพัดครับของเครื่องบินเพราะว่า BMW เนี่ยเริ่มต้นจากธุรกิจทำเครื่องยนต์ให้เครื่องบิน ก่อนที่จะมาหยุดการทำเครื่องยนต์เครื่องบินเนี่ยตอนสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้สิ้นสุดลง เราก็ปรับเปลี่ยนมาทำมอเตอร์ไซค์แต่เชื่อไหมครับก่อนที่จะเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยในยุคที่เราเยอรมันแพ้สงครามนะครับ BMW เองเนี่ยยุคนั้นเราก็ไม่อยากจะปิดโรงงานเพราะเดี๋ยวคนงานเดือดร้อน เรามีอุปกรณ์เยอะเราก็ผลิตพวกหม้อกระทะในยุคสั้นๆ BMW เคยทำ กระทะ BM ไม่ได้ปั๊มตรา BM เท่านั้นเอง ดีนะครับ ไม่ไปทำพัดลม ไม่งั้นน่าจะแรงมาก เพราะว่าเริ่มจากเครื่องบินมาก่อน ผมมีสักหนึ่งคำถามครับ คือเราเป็นโรงงานกี่โรงงานในเอเชีย ทั่วโลกนะครับเครือข่าย BMW Production Network เนี่ยมีมากกว่า 30 โรงงาน ในเอเชียเนี่ย BMW ก็จะมีที่จีน มีที่เมืองไทย มีที่อินโดนีเซีย มีที่มาเลแล้วก็มีที่อินเดีย แต่โรงงานของที่นี่ที่เราเรียกสั้นๆว่าโรงงานระยองเนี่ยเป็นโรงงานแห่งเดียวจาก 30 กว่าโรงงานเนี่ยที่ประกอบทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ อ่ะ ดูเลยอ่ะ ผมอยากดูมากเลยตื่นเต้นละ เราดูตรงไหนก่อนครับพี่ งั้นเดี๋ยวเราเดินไปด้านนี้กันครับ ได้เลยครับ ตรงเนี้ยโรบอทมีทั้งหมด 20 ตัว แต่ละตัวทำงานไม่เหมือนกันจริงๆครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนแขนได้ด้วย เพราะว่าโรบอทแต่ละตัวจะจับชิ้นส่วนของเหล็กเนี่ยที่ต่างกันออกไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ BG line ก็คือเอาเหล็กมาวางให้มันเป็นพื้นของตัวรถ ทำเหมือนแบบท้องพื้นของรถ ใช่ครับวางแล้วก็ใช้การเชื่อมบางอย่างก็จะเป็นการยิงน็อตหุ่นยนต์ก็จะขันน็อตเข้าไป แสดงว่าหุ่นยนต์1ตัวอาจจะทำมากกว่า1ฟังก์ชันอย่างเงี้ย ได้ครับเพราะว่าเขาสามารถเปลี่ยนแขนได้ ระหว่างที่เขาทำงานอย่างหนึ่งเขาก็มีไปเปลี่ยนแขนแล้วกลับมาทำงานต่อแล้วครับ ครับก็ตัวหุ่นยนต์แต่ละตัวเขาจะรู้ขั้นตอนของเขาเพราะทุกอย่างถูกโปรแกรมไว้แล้ว ถ้าพี่สังเกตว่าตรงเนี้ยเราไม่เห็นพนักงานเลย พื้นที่ตรงนี้เราใช้พนักงานน้อยมาก พนักงานมีหน้าที่นำชิ้นส่วนเข้าไปแล้วนำชิ้นส่วนออกมา โอเค นั่นโอ้มีประกายไฟด้วยครับชุดชัด นี่คือเหตุผลทำไมเราต้องใส่ตัวแว่นตาเซฟตี้ตัวนี้ เพราะว่า
เกิดเหตุการณ์ที่ประกายไฟเนี่ยพุ่งเข้ามา นี่ไงเปลี่ยนแขนแล้ว ว้าว ดูดิไปเอาแขนใหม่อ่ะ เขาก็ดูว่าตอนนี้เขาต้องใช้แขนอะไรในจุดตรงไหนตำแหน่งไหน โอ้เท่จัดดูดิยกโครงโอ้โห แรงเยอะจัด อย่างไอชิ้นฐานเนี้ยประมาณกี่โลครับ ตัวน้ำหนักเนี่ยหลายร้อยกิโลอยู่ แต่ละตัวมันจะมีโหลดแบบ300กิโล500กิโล ครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าชิ้นส่วนงานตรงนั้นเนี่ยโหลดมันอยู่ที่เท่าไหร่ ลองคิดดิครับ ถ้าเป็นคนน่ะต่อให้มีเครื่องทุ่นแรงอ่ะคุณก็ต้องแบบพลิกกว่าจะวางยกนี่คือวิบยกวางจบเลยในลายการผลิตตรงเนี้ยครับที่ระยองเนี่ยเราทำสักปีละประมาณกี่คันนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยกำลังการผลิตของเราเนี่ยนะครับที่เราผลิตออกไปขายทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยอยู่ที่ 24,700 กว่าคันครับอันนี้รวมรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ โรงงานที่ระยองเนี่ย ครับ อยากรู้อย่างหนึ่งว่าตรงเนี้ยสร้างมากี่ปีแล้วครับ พื้นที่ทั้งหมด 155 ไร่เนี่ยนะครับเราเปิดโรงงานมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 2000 เท่ากับว่าปีนี้ก็คือวัยรุ่น23 ปีเป็นวัยรุ่นเต็มตัวแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วครับจบมหาลัยแล้วแต่พื้นที่เราขยายเรื่อยๆทุกปีขณะที่ตลาดมันเติบโตขึ้นนะครับเราก็พยายามขยายโรงงานเพื่อสอดรับกับดีแมนของลูกค้า พอสเตชันนี้เสร็จแล้วไปทางไหนต่อครับ เสร็จจาก BG เนี่ยเขาจะไป KG จาก KG เนี่ยเขาก็จะมาในส่วนตรงนี้เลยครับ KG line เนี่ยจะค่อนข้างยาว ในส่วนตรงนี้เนี่ยโรบอทค่อนข้างยุ่งมากเลย เพราะว่าเขาจะต้องประกบพื้นด้านข้าง แล้วก็ตรงหลังคาคานหลังคาเข้าด้วยกัน ถ้าพูดตามชิ้นส่วนคือเริ่มจากไอตัวพื้นด้านล่างก่อนฟลอร์แล้วจากนั้นมาปักด้านข้างนะครับแล้วก็จะเริ่มทำหลังคาอีกที ใช่ก็มาประกบกันที่ตรงจุดตรงนี้ ก็จะเห็นว่าตรงนี้จะมีการเชื่อมค่อนข้างเยอะ สิ่งที่พี่เห็นเนี่ยตรงนี้ก็คือส่วนที่เรายังไม่ได้ประกอบด้านข้างของตัวรถ สังเกตว่าสีมันต่างกัน สีที่ดำเข้มเนี่ยคือเหล็กชนิดที่ทนทานเป็นพิเศษ ต่อให้รถมีการพลิกคว่ำเหล็กตัวนี้จะคงสภาพของมันอยู่รูปแบบนี้ เพราะตัวนี้ถือว่าเป็นคอเป็นเหมือนกระดูกสันหลังของตัวเฟรมของตัวรถนะครับที่เหลือเราจะเอาด้านนอกเข้ามาก็คือส่วนที่เราจะต้องพ่นสีกับส่วนที่อยู่ด้านในที่เอามาประกบก็เหมือนแซนด์วิชหลังจากนั้นเราค่อยประกอบชิ้นส่วนอื่นๆเข้าไป คือผมเข้าใจแหละว่ามันคงมีการพัฒนาไปเรื่อยจนกระทั่งใช้แขนหุ่นยนต์แต่ก่อนหน้านี้โลกคงไม่มีการทำแขนเพื่อมาประกอบรถไอ้ตรงเนี้ย BMW พัฒนาร่วมกับคนทำตรงนี้ป่ะฮะหรือเป็นเทคโนโลยีของเราเองเลย คือมันเป็นเทคโนโลยีที่ BMW เนี่ยดีไซน์แล้วก็ทำร่วมคู่กับซัพพลายเออร์ของเรา แน่นอนดีแมนพอมันโตขึ้นนะครับรายการผลิตรถต้องผลิตรถมากขึ้นตามดีแมนทำอย่างไรให้ประกอบรถได้เร็วขึ้น แล้วคนงานไม่ล้าก็ต้องนำเทคโนโลยีอย่างพวกโรบอทเข้ามา ก็มีการปรับปรุงพัฒนาอยู่เรื่อยๆครับ คือก่อนถ่ายอ่ะผมคุยกับพี่โอบอกว่าที่นี่มีสหภาพแรงงานของ BMW ประเทศไทยที่นี่ เองเลย เวลาจะกำหนดนโยบายใหม่ๆ ที่เกี่ยวกับค่าแรงเกี่ยวกับอาหารกลางวัน หรือเกี่ยวกับพนักงานอะไรก็แล้วแต่ จะมีคนของสหภาพเข้าไปกำหนดด้วย พนักงานเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกความคิดเห็นได้นะครับแล้วก็เราอนุญาตให้จัดตั้งสหภาพเพื่อให้สหภาพเนี่ยดูแลพนักงานด้วย เพราะเราเชื่อว่าถ้าทุกคนแฮปปี้ทำงานกันแบบมีความสุขรถคุณภาพของเราก็จะออกมาอย่างดีงั้นเดี๋ยวเราเดินต่อไปดีไหมครับ ได้ครับ ครับ อ๋อ ไอที่เห็นตรงนี้ไม่ใช่ชิ้นส่วนรถยนต์ แต่นี่คือแขนหนึ่ง หนึ่งในแขนของเขาเพราะสังเกตว่าไอตัวเฟรมด้านข้างของตัวรถเนี่ยครับมันใหญ่มันยาวฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีจุดยึดจับหลาย ๆ จุด และยังมีส่วนอื่นเนี่ยเป็นตัวเชื่อมเป็นตัวยิง เหมือนมีคนหนึงจับอีกคนหนึงยิง มันไม่ใช่หุ่นยนต์ที่แบบเชื่องช้านะเว้ยคุณมันคือหุ่นยนต์ที่แบบวิบวูบวิบฟาดรึด ใช่แล้วทำงานในพื้นที่ที่พอดี แล้วแม่นจัดเลยคือองศาผมดูแขนจะชนกันไหมแล้วนั่นคุณดูดิไม่ชนกันด้วยคือมันคำนวณมาหมดแล้วอะ การ maintenance การโปรแกรมเนี่ยคนไทยพนักงานที่นี่ 100% เนี่ยเป็นคนควบคุมโรบอทไม่ใช่ชาวต่างชาติ นี่คือโน้ตฮาวที่ BMW ถ่ายทอดมาให้ ถ่ายทอดมาให้ที่โรงงานที่ระยอง นั่นคืออะไรครับเจียอยู่มีไฟอย่างเงี้ย ตัวเชื่อมครับ เชื่อม ผม ใช่ไหมครับ เชื่อมครับใช้ไฟอาร์คเอาจุดเชื่อมทั้งหมดของรถเนี่ยให้พี่ทายว่ามีทั้งหมดกี่จุด 300อะ น้อยไป 2,000 ครับอ่ะ 2,000 มีใครมากกว่านี้ไหมครับ เกินกว่า 2,000 อีกแล้ เกิ วน 2,000 ครับ โอ้3,000 ครับ ทั้งหมดมากกว่า 5,400 กว่าจุด ก็คือต้องจืดอย่างนี้ อันนี้รวมทุกจุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดที่เราใช้ไฟอาร์คหรือว่าใช้ตัวบอลในการขันรวมทุกจุดเลย 5,400 กว่าจุดอ่ะถ้าถามนี้ขออีกเรื่องหนึงเลยกว่าจะเป็นรถ1 คันมีชิ้นส่วนทั้งหมดกี่ชิ้นครับ หลายหมื่นชิ้น หลายหมื่นชิ้น ไม่ใช่พันนะ ไม่ใช่หมื่นนะหลายหมื่นชิ้น ก่อนหน้านี้นะครับที่เราจะเข้ามาเนี่ยจะต้องมีการอบรมก่อนคุณโอแล้วก็ทีมงานของBMW เนี่ยบอกว่าเราไม่สามารถแตะชิ้นส่วนใด ๆ ได้ เพราะว่าไม่แน่ไฟฟ้าสถิตของเราอาจทำให้ชิ้นส่วนบางส่วนเนี่ยมีอันตราย โดยเฉพาะอิเล็กทรอนิกส์ โดยเฉพาะเรื่องอิเล็กทรอนิกส์เพราะว่า BMW เนี่ยเรื่องอิเล็กทรอนิกส์มันเยอะและละเอียดดีจริงๆ ใช่ครับ ดังนั้นวันนี้ห้ามจับเราไม่มีการแตะแล้วก็เราจะยืนอยู่บนลายตรงเนี้ยครับที่ปลอดภัยเท่านั้น เดินต่อไปอยู่ในส่วนของที่
เห็นโรบอทน้อยลงเป็นการตรวจเช็คเพราะว่าบางจุดเนี่ย 5,000 กว่าจุดที่โรบอทเข้าไปเชื่อมเนี่ยจะมี 20 กว่าจุดที่ต้องใช้คน อาจจะช่องเล็ก เล็กๆ หรือว่าเป็นมุมที่แคบมากแขนโรบอทเข้าไม่ได้ ซึ่งในจุดตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีการเช็คด้วยคนเนี่ยมองดูว่าจุดแต่ละจุดเนี่ยถูกต้องไหมแต่ในขณะเดียวกันพี่เห็นพาร์ทสีขาวๆที่ห้อยอยู่บนบอร์ดไหมครับอันนี้คือเป็นอุปกรณ์ไว้สำหรับตรวจเช็คอีกทีหนึ่งถ้าเกิดสมมติเรามองดูว่าจุดตรงเนี้ยไม่แน่ใจพนักงานดูแล้วไม่แน่ใจเอาพาร์ทตรงเนี้ยไปลองวางทาบเอาไว้ซึ่งอุปกรณ์ทั้งนี้ทั้งหมดปริ้นจากเครื่อง 3D Printing ที่เรามีอยู่ที่โรงงานเรามีเครื่อง 3D Printing ที่โรงงานทั้งหมด6เครื่องสามารถปริ้นชิ้นส่วนที่ดีที่สุดก็คือคาร์บอนไฟเบอร์ ๆปริ้นคาร์บอนไฟเบอร์ได้ด้วยเหรอครับ ได้ด้วยถ้าสมมติเราเอา material เข้าไปใส่ในปรินเตอร์นะครับสามารถปริ้นออกมาเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ได้ด้วย โอ เช่น เค กัน ตอนแรกคิดว่าเป็นเครื่องปริ้น 3D แบบที่ใช้ที่บ้านไม่ใช่แล้ว อัน ล่ะ นี้เครื่องใหญ่เลยครับอันนี้เครื่องใหญ่เลยตัวเครื่องเนี่ยเราสามารถปริ้นได้หลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับ material ว่าอย่างอันนี้แข็งเพราะว่าเราต้องการทดสอบดูว่าแต่ละจุดเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่แต่จะมีบางอุปกรณ์ที่ใช้ในรายการประกอบเนี่ยต้องอาศัยความยืดหยุ่นเครื่อง 3D Printing เราอ่ะก็สามารถปริ้นชิ้นส่วนที่มีความยืดหยุ่นได้ด้วยเช่นเดียวกัน คือ 3D Printing นี่ไม่เปลี่ยน มันทำได้ทุกอ ไม่ ย่าง เปลี่ยนโลกจริงนะไม่เป็นอะไรที่เปลี่ยนโลกไปแล้วจริงๆอะ แล้วโรงงานของเรามีตั้งแต่ปี 2017 ไอ้เครื่อง 3D Printing เนี่ยเอามาใช้ ครับ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราคำนึงก็คือว่าโรงงานสายพานการผลิตเนี่ยต้องเดินตลอด ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติ tools บางอย่างมันไม่สามารถใช้งานได้ หรือเราต้องการใช้ด่วนเนี่ยเรา air freight มาเร็วก็จริงแต่หมายความว่ารายการประกอบเราอาจจะต้องหยุด เราแค่สั่ง 3D printer มาครึ่งชั่วโมงครึ่งวันก็ได้แล้ว เฮ้ยเอาจริงนะพอมาดูอ่ะเริ่มจากไม่มีอะไรเลยเป็นชิ้นเลโก้แล้วประกอบขึ้นมาอย่างเงี้ยมัน Amazing มากเลยนะ จากที่เมื่อกี้พี่เห็นยังเป็นเหล็กแผ่นๆอยู่ ตอนเนี้ยมีหลังคามองเห็นเหมือนเป็นรถละ เพราะอีเราเข้าใจอย่างตอนแรกอ่ะถ้าเราคิดว่าสมมติเราบอกว่าเรามาโรงงานประกอบรถ เราเข้าใจว่าชิ้นส่วนที่เขาจะส่งมาแบบแรกชิ้นแรกๆ เป็นอย่างนี้ นี้แบบนี้แล้ว เออ อาจจะเป็นแค่ 3-4 ชิ้นหรือเปล่าออกจิตเรียนรวมกันนี่ไม่ใช่ นี่คือมาแบบ เป็นแผ่นๆน่ะ แล้วก็ค่อยมาประกอบจนมาเป็นแบบเนี้ย ซึ่งประตูเวลาชิปมาจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ประกูเราก็ทำที่นี่ อ่ะทำที่นี่เหรอครับอ๋อคือเป็นชิ้นๆมาแล้วค่อยประกอบเป็นประตู ใช่ครับ ทำไมแค่ประตูอย่างเงี้ยทำไมยังต้องเอาให้มันเป็นชิ้นเล็ก การทำพวกเนี้ยครับมันจะมี process เราทำ process เดียวกันกับโรงงานที่เยอรมัน ถ้าสมมติผมพาพี่ๆทั้ง 4 ไปเดินที่โรงงานที่มิวนิกพี่ๆก็จะได้เห็นอะไรคล้ายๆแบบนี้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าสเต็ปอาจจะต่างกันเท่านั้นเองเพราะพื้นที่ขนาดของโรงงานไม่เท่ากัน แต่วิธีการทำเหมือนกัน ๆ เพื่อคงความเป็นตัวต้นแบบไว้ว่าประกอบยังไง ใช่เรามีสมุดในการเราเรียกว่าเป็นคัมภีร์ในการประกอบเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราจะซอยย่อยสถานีมากหรือน้อยกว่าเขาขึ้นอยู่กับเรา แต่ทำออกมาแล้วเหมือนปรุงอาหารทำออกมาแล้วรสชาติต้องเหมือนกันไม่ว่าจะผลิตที่เยอรมันหรือผลิตที่เมืองไทย เนี่ยเริ่มมีงานมืออันนี้คือปิดฝาท้ายเห็นไหม อันนี้เขากำลังตั้งแก็บดูว่าฝาท้ายได้แก็บไหมเพราะว่าแต่ละชิ้นส่วนประกอบมาแยกชิ้นกันมาใช่ไหมครับถ้าเราไม่ดูให้เรียบร้อยเนี่ยบางทีตัวช่องว่างมันไม่เท่ากันฉะนั้นเราต้อง make sure ว่าทุกส่วนที่ผลิตมาจากหลายๆสเตชันเนี่ยเมื่อมาประกบเป็น1คันแล้วเนี่ยได้ตามมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นแก็บระหว่างฝากระโปรงซ้ายและขวาต้องได้เท่ากัน แล้วจุดตรงนี้เรามีการเช็คช่องไฟนะครับระหว่างชิ้นส่วนเนี่ยโดยใช้เลเซอร์อุปกรณ์เรียกว่าเป็นเลเซอร์ดีไวซ์สามารถเช็คช่องไฟได้ว่าโอเคตรงนี้ห่างกี่มิลตามที่สเปคที่ระบุแล้วก็เช็คด้วยว่ามันได้ระนาบของมันด้วยหรือเปล่ายิงติดไปเรื่อยๆติดไปเรื่อยๆนะครับมันก็เช็ค2อย่างพร้อมกันตามจุดที่กำหนดต้องทำตามที่มันกำหนดด้วย หน่วยในการวัดเป็นมิลลิเมตรนะ นี่คือเขาเรียกว่าอะไรยนตกรรมจากเยอรมนีมาตรฐานเขา มาตร อะ ฐานเยอรมัน เสียงอย่างนี้มันก็เท่นะ นัดพูดอ่ะนัดคิดเหมือนที่เราคิดเลยว่าไม่ทำอะไรเลยชอบมากเลย ก็สวยนะ มันเหมือนสติกเกอร์ด้านใช่ไหม บอกนะครับ BMW นะครับ เอา ลองทำรุ่นไม่เอาผมเอานะ วัสดุที่ใช้เป็นตัวถังรถเนี่ยครับมันเป็นวัสดุอะไรครับ ก็ประกอบหลายอย่างครับเป็นเหล็กเนี่ยก็จะมีส่วนผสมแต่ละส่วนไม่เหมือนกัน อย่างที่เมื่อกี้เห็นตัวเหล็กที่สีเข้มอะนะครับอันนั้นเราไม่ได้ใส่สีลงไป แต่มันเกิดจากการที่อบขึ้นมาแล้วสีของมันเป็นแบบนั้น อย่างส่วนฝากระโปรงหน้าก็ทำจากอลูมิเนียมฉะนั้นเนี่ยกว่าจะได้รถ1คันเนี่ยมันใช้ชิ้นส่วนจากหลากหลายวัตถุดิบ เรียกว่าเหมาะกับการใช้งานของแต่ละส่วน ใช่ครับอย่างที่บอกว่ากาวเนี่ยมันมี3ประเภทใช่ไหมครับกาวประเภทแรกเนี่ยก็คือยึดสำหรับ structure ก็คือยึดให้มีความแข็งแกร่งด้านโครงสร้าง อีกประเภทหนึ่งประเภทที่ 2 ก็คือทาเอาไว้เนี่ยเพื่อไม่ให้น้ำเข้า เพราะถ้าน้ำมันสามารถเข้าไปแล้วขังตัว ในนานวันเข้าเวลาใช้รถเนี่ยอาจจะเกิดสนิมได้หรือผุได้ กาวอีกประเภทหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นประเภทที่ว่าพอเราเอาเข้าห้องอบสีกาวตัวนี้จะขยายตัวเพื่อให้มันมีความยืดหยุ่นเหมาะสำหรับเช่นยกตัวอย่างนะครับหลังคา ถ้าเราใช้กาวที่มีความแข็งแกร่งแล้วไม่ยืดหยุ่นเลยเนี่ยเวลารถวิ่งบางทีหรือบางครั้งมันจะเกิดเหล็กกระพือได้ฉะนั้นก็จะต้องมีส่วนหนึ่งคล้ายๆเป็นแผ่นโฟมซึ่งกาวตัวนี้มันจะมีการขยายตัว จะเบาได้ปุ๊บ จะบางได้ฉะนั้นเนี่ยเราใช้กาวหลายแบบแล้วกาวเองก็มีอายุด้วยก่อนที่เราจะเอากาวเข้ามาใช้ในรายการผลิตเราก็ต้องดูด้วยว่ากาวเนี่ยบางอันมีอายุ
6 เดือนกาวบางชนิดมีอายุ 1 ปี เราก็ต้องเมคชัวร์ว่ากาวที่เราเอาเข้ามาเนี่ยถึงแม้ว่าซัพพลายเออร์เขาจะเช็คแล้วเราก็ต้องเช็คอีกทีหนึ่งเราใช้ 4i principle ก็คือต้องช่วยกันดูพนักงานในแต่ละส่วนของรายการประกอบอะครับเขาไม่ใช่แค่จดจ่อในสิ่งที่เขาจะทำเขาต้องดูด้วยว่างานที่ส่งมาก่อนหน้านี้เนี่ยมีจุดไหนที่เขามองดูแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาได้ถ้าเกิดรถไหลต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าอะไรครับถ้าเราไปเจอตอนท้ายเลยไม่มีใครบอกไม่เกี่ยวกับผมอย่างเงี้ยท้ายที่สุดถ้าไปเจอตอนท้ายต้องลื้อออกมาซึ่งการลื้อเป็นการที่เราไม่อยากทำ ถ้าเห็นตรงนี้รีบบอกเผื่ออาจจะเทรสกลับไปแค่ 1-2 ใช่ procedure แล้วแก้ไขงานได้เลย เรื่อง quality เป็นอะไรที่นี่ serious มาก ฉะนั้น 4i principles บวกกับการใช้ไฟในการดู quality เนี่ยเราเน้นมาก ๆ เลยครับ ที่นี่พนักงานกี่คนครับ ถ้าในส่วนของตรง body shop เนี่ยประมาณ 40 กว่าคนไม่ถึง 50 คนนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือเครื่องแบบที่เนี่ยมีกางเกงขาสั้นให้ด้วย มีครับเป็นแบบ3ส่วนให้ เพราะว่าเราทำงานบนอากาศร้อนเพราะฉะนั้น BMW ยูนิฟอร์มเนี่ยถ้าไปทุกโรงงานจะเป็นยูนิฟอร์มเหมือนกัน แต่ประเทศไทยอากาศร้อนมากอย่างวันนี้เราก็ร้อนมากเช่นเดียวกันนะครับก็ใครไม่ชอบขายาวเราก็มีขา3 เลือก ส่วน ขาสั้นได้ ซึ่งอันนี้มันมาจากสหภาพเขาเป็นคนเลือกป่ะครับ ส่วนหนึ่งก็คือสหภาพที่เมืองนอกกับสหภาพเมืองไทยเราคุยกัน แล้วก็ทางบริษัทเนี่ยก็เมืองนอกเองเขาก็มีดีไซน์สำหรับขาสั้นเหมือนกันเพราะว่าอย่างเยอรมันเวลาเข้าหน้าร้อนก็ร้อนจริงๆร้อนเหมือนไม่ต่างจากบ้านเราเพียงแต่เขาร้อนแห้งเท่านั้นเองครับ ในใจคิดว่าผู้บริหารอาจจะมาจากเยอรมัน แล้วมาเดินในไซส์เนี่ยแล้วขาใส่กางเกงขายาวร้อนไม่ไหวเอาขาสั้นได้เลย อันนี้คืออันที่เราประกอบเมทัลเวิร์กอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมครับเตรียมจะส่งไปพ่นสี ใช่ครับเดี๋ยวเราต้องเตรียมส่งไปพ่นสีครับ แต่เมื่อพ่นสีเสร็จแล้วมันก็จะกลับมาอยู่บนแร็คตัวนู้น ใช่ครับเพื่อรอเรียกเข้าไปในรายการผลิต รายการผลิตที่หลังจากเราพ่นสีข้างนอกมาแล้วเรียกว่าอะไรครับ อยู่ในส่วนของ assembly line แล้วครับ แต่โทษนะฮะแต่ล้อตรงนี้กับล้ออันนี้มันดูไม่เท่ากันนะฮะ คนละล้อครับคนละล้อฮะ ผมก็นึกว่าจะประกอบตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูในส่วนของการประกอบรถ X1 นะครับแต่ที่เราจะเดินผ่านเนี่ยเป็นจุดที่ผมเชื่อว่าพี่ๆอาจจะไม่คาดคิดมาก่อนนะครับว่าในโรงงานของเราก็จะมีด้วยนะครับ คืออะไรฮะ เล่นหวยกันเหรอฮะออนไลน์ ไม่ใช่ครับผม สังเกตไหมครับว่าตอนนี้ฝั่งทางด้านซ้ายของพี่คืออะไร เอ๊ะ เฮ้ย นี่มันร้านสะดวกซื้อ เราย่อร้านสะดวกซื้อเข้ามาไว้ในโรงงานครับผม คำถามคือฟรีป่ะครับ ไม่ฟรีครับ อ๋อโอเคตกใจ แต่ขายในราคาปกติไม่ได้ชาร์จเพิ่มไม่มีเซอร์วิสชาร์จครับมีทำกาแฟได้ทำน้ำปั่นได้นะครับ มาดูหน่อยฮะ โอ้โห ขนมจีบซาลาเปาซะหน่อยไหม โอ้ยน่าจะเป็นโรงงานแรกที่เรามาแล้วมีสิ่งนี้คือ อยู่ในรายการประกอบ ไส้กรอกนมไส้กรอกนม มีไส้กรอกชมพูด้วยอ่ะ เราอำนวยความสะดวกให้กับพนักงานเพราะว่าคนที่อยู่ในไลน์อะครับเขาทำงานเขาจะมีช่วงเบรกสั้นๆ 10 นาที ช่วงตอน 10 โมงถึง 10 โมง 15 อ๋อ ไม่ใช่เบรกแค่ตอนกลางวันอย่างเดียวใช่ไหมครับ ใช่ เรามีช่วงเบรกระหว่างช่วง 10 โมงกับช่วงบ่าย 3 แต่เบรกสั้นๆเอง พัก 10 นาที พัก 10 นาทีฮะเหมือนโรงเรียนเหมือนโรงเรียน เหมือนพักเบรกตอนเราเรียนอยู่อะครับ ใช่ครับ คาบบ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ ช่วงนั้นเป็นเวลาช่วงสั้นๆที่พนักงานถ้ารู้สึกหิว สามารถมาเติมพลังงานที่นี่ได้ แล้วที่นี่ก็ใช้เป็น cashless นะครับพนักงานเนี่ยมีล็อกเกอร์เก็บอุปกรณ์ของตัวเองอยู่แล้วเก็บทรัพย์สินของตัวเองอยู่แล้ว ใช้แค่บัตรเราเรียกว่ามิลการ์ดจ่ายเงิน ซึ่งมันคือไอ้บัตรที่เขาเอาไว้กินข้าวกลางวันกันใช่ไหม ใช่ ครับ ครับ ทุกวัน HR เขาจะใจดีเติมเงินให้ 40 บาทต่อวัน แต่ว่าข้าวฟรีข้าวสวยฟรีไม่อั้นกับข้าวก็อยู่ที่ประมาณ 15-20 บาท โอเคเข้าใจละเดี๋ยวเราเคลียร์ใจกันก่อนต้นบอก 40 จะดูน้อยทันที ใช่ แต่บอกกับข้าวจานละ 20 บาท โอเค เรื่อง2 จาน โอเค น้ำฟรี ข้าวฟรี เอ้าไปต่อโคตรเจ๋งเลย อยากมีอย่างนี้ คือตอนเดินเข้ามาคิดในใจ คือถ้ามีตังค์นะ อยากซื้อที่แบบกว้างๆแล้วทำเป็นโล่งๆอย่างเงี้ยแล้วก็ซื้อรถฟอกลิฟต์เล็กๆอย่างเงี้ยขับเล่นข้างใน แล้วเรามาเดินโซนนี้กันครับผม เราจะมาในส่วนของรายการประกอบ X1 หลังจากที่รถเนี่ยพ่นสีเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ตอกเลขตัวถังแล้ว เลขตัวถังเนี่ย 17 หลักก็จะเปรียบเสมือนเลขบัตรประชาชนของเรา เดี๋ยว งงกับอะไร เค ค ลีย รับ ร์อันนี้อะไรครับ อันนี้เป็นรถที่เอาไว้ใช้สำหรับพนักงานในส่วนของที่เขาไว้เดินทาง เรามีหลายแบบครับ เรามีทั้งจักรยาน3 ล้อไฟฟ้าสกูตเตอร์ก็มีแบบ 2 ล้อเรามีหมด ดูดิ ไปแล้วอ่ะ เหมือนรถไฟ โอ้โหเจ้าขนประตูไปแล้วอ่ะ ก็ในทางด้านซ้ายของพี่นะครับนี่ก็คือหลังจากตอกเลขตัวถัง 17 หลักเหมือนเลขบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วเนี่ยรถก็จะเข้ารายการประกอบ ซึ่งก็จะเริ่มประกอบในชิ้นส่วนที่ต้องประกอบก่อน อย่างเช่น ส่วนที่รองผิวสำหรับก่อนที่จะวางอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นพวกสายไฟ ใส่ตัวราวหลังคา อะไรที่เราทำได้เราใส่ก่อน ตะเกียเราเดินผ่านเนี่ย เห็นนอกจากตัวถังที่เป็น X1 มีตัวถังที่เป็น X อื่นๆด้วย ที่โรงงานของเราเนี่ยประกอบรถทั้งหมด 8 รุ่นไม่ว่าจะเป็นตัวซีรีส์2ซีรีส์3ซีรีส์5ซีรีส์7 X1
X3 X5 แล้วก็ X6 และ X7 ด้วยเช่นเดียวกัน โอ้ย7ด้วยเหรอครับ มอเตอร์ไซค์เราก็ประกอบ 8 รุ่นทั้งที่นี่เนี่ยเราประกอบทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยโดยใช้พนักงานเซตเดียวกัน แล้วแต่โจทย์ของฝั่ง planning ว่าแต่ละวันเขาอยากจะให้ประกอบอะไรบ้าง ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับดีแมนของลูกค้า แสดงว่าพนักงาน1คนเนี่ยเรียนรู้ในการประกอบรถได้หลายแบบหลายรุ่นด้วย ถูกต้องครับ แล้วไม่ใช่แค่ต่างรุ่น เราส่งออกรถ X6 ไปที่เมืองจีน ฉะนั้นน่ะนอกจากประกอบพวงมาลัยขวาได้แล้วเราจะต้องเรียนรู้วิธีการประกอบ พวงมาลัยซ้าย พวงมาลัยซ้าย อ๋อ เพิ่มความยากขึ้นไปอีก แต่ทุกอย่างก็จะมีการเรียนจากคู่มือก่อน มีการเทรนทุกอย่างครับ ทุกเช้าเขาจะมีการทำ morning meeting briefing กัน production planning จะส่งแผนมาล่วงหน้า ผู้จัดการที่ดูแลทางด้านส่วนของสายงานการประกอบเนี่ยเขาก็จะต้อง brief ทีมงานดังนั้นทุกคนจะซิงค์กันเสมอ ที่ผมชอบคืออย่างหนึ่งว่าสังเกตไหมเขาไม่รีบเห็นปะเขาจะค่อยๆทำไม่มีใครเร่งเลยนะ ณ ปัจจุบันที่เรายืนอยู่วันนี้แต่ละสถานีใช้เวลาประมาณ 17 นาที 40 วิ นะ 17 นาที 40 วิโอ้โห ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็ตามเฉลี่ยอยู่ที่ค่าประมาณนี้ แต่ค่าเนี้ยมันจะขึ้นลงแล้วแต่ดีแมนของตลาดนะช่วงนั้นๆ บางครั้งก็จะเร็วบางครั้งก็จะช้าแล้วแต่เลยครับ ก็คือเรา make to order ถ้ารถไหนการตลาดที่ทำมาแล้วขายนี่ดีเราก็จะปรับไปตามแต่ละเดือนแต่ละช่วงของปี เป็นรายวันหรือครึ่งเช้าครึ่งบ่ายดีกว่าครับ โอ้ ใช่ ละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ อย่างวันเนี้ยเราจะวางแผนล่วงหน้าไป เขาจะรู้แล้วว่าพรุ่งนี้เช้าผลิตรุ่นอะไรสีอะไรพรุ่งนี้บ่ายยังเป็นรุ่นเดิมสีเดิมหรือไม่ แสดงว่าแต่ละวันที่มีการสั่งซื้อหรือสั่งจองปุ๊บ ก็จะเข้ารายการผลิตแล้วว่าจ่ายเงินมาแล้ว ทุกอย่างอยู่ในซิสเต็มของเราดีลเลอร์เขาจะส่งข้อมูลไปให้ฝ่ายขาย ต้องบอกก่อนว่าโรงงานของเราเนี่ยเป็นบริษัทที่ 2 ของ BMW Group ประเทศไทย BMW Group ประเทศไทยมีทั้งหมด 4 บริษัท เริ่มด้วย BMW Thailand นะครับดูแลทางด้านการขาย ดูแลเรื่องการดูแลลูกค้า ดูแลดีลเลอร์การตลาดตั้งแต่ปี 1998 2 ปีก็คือปี 2000 ตั้งโรงงานนี้ขึ้นมาเพื่อซัพพอร์ตกำลังการผลิตที่มีมากขึ้นเรื่อยๆ บริษัทที่ 3 ก็คือ BMW Financial Service ดูแลทางด้านสินเชื่อ ก็คือเปิดบริษัทตรงนี้ขึ้นมาในปี 2001 อีก 20 ปีถัดไปนะครับ ก็คือปี 2021 เนี่ย เราก็เพิ่งตั้งโรงงานที่เราผลิตชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ป้อนเข้าโรงงานที่นี่ก็คือเอาตั้งโรงงานในโรงงานอีกทีหนึ่งซึ่งเป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์แห่งแรกนอกเยอรมัน ว้าว คือบิ๊กไบค์ของเราเนี่ยครับเราเริ่มประกอบตั้งแต่ปี 2014 ที่นี่จากมุมเล็กๆของโรงงานตอนนี้เขามีเวิร์กใหญ่ๆของเขาเองเลย แล้วแถมเขายังมีโรงงานที่ผลิตชิ้นส่วนให้เขาอีกคือตลาดมอเตอร์ไซค์บ้านเราโตขึ้นมาก เนี่ยเราก็มีเสียงสัญญาณแล้วก็เพื่อนกันไป เมื่อได้เวลาปุ๊บก็ต้องขยับ นี่คือไอ้17 นาที 40 วิเหรอครับ ใช่นะตอนนี้คือ 17 นาที 40 วินาที ผมขออ้างคำจาก MD คนก่อนหน้านี้เราว่าทุกคนในโรงงานมีเรทการเต้นหัวใจเรทเดียวกันก็คือณวันนี้คือ 17 นาที 40 วินาที นี่คือฮาร์ดบีทของเรา มันเหมือนเราอยู่หมู่บ้านนักต่อรถปะมันเป็นหมู่บ้านชุมชนนักต่อรถอะแล้วพลังเย็นสุด พลังงานที่เราใช้ในนี้ทั้งหมดเราใช้พลังงานสะอาดก็คือพลังงานแสงอาทิตย์ ข้างบนนี้มีโซลาร์เซลล์ มีโซลาร์เซลล์ครับ1เมกะวัตต์ 1 เมกะวัตต์ 1เมกะวัตต์แล้วเราจะเพิ่มขึ้นในปีหน้าเนี่ยอีก 1.5 ก็กลายเป็นว่าสิ้นไตรมาสแรกของปีหน้าเนี่ยเราจะมีประมาณ 2.5 เมกะวัตต์ ถ้าใครคิดไม่ออก1 เมกะวัตต์ประมาณไหนก็หมู่บ้านใช้กันได้ ถ้าเป็นหมู่บ้านเล็กๆเนี่ยใช้กันได้สบา ๆ ย ก็เนี่ยหมู่บ้าน BMW พอมาถึงจุดตรงเนี้ยนะครับเราก็พี่จะเห็นแล้วว่าไอตัวโค้งๆสีเหลืองๆเนี่ยนะครับมันเอาไว้ทำอะไร จุดตรงเนี้ยเอาไว้สำหรับหมุนรถไป 90 องศา เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยนำเอาสายไฟสายต่างๆเนี่ยนะครับร้อยใต้ท้องรถ อ๋อ จะได้ไม่ต้องลอดเข้าไปข้างล่าง ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเราก้มเงยๆทั้งวัน ผมเชื่อได้ว่าต่อให้แข็งแรงแค่ไหนเนี่ยไม่เกินชั่วโมงหนึ่ง มันจะล้า เรียบร้อย ก็จะเห็นว่ารถเนี่ยถูกบิด 90 องศา ตะแคง 90 องศา อีกแล้ว เอาไว้ทำอะไร พอทราบไหมครับ อันนี้ติดถังน้ำมันป่ะฮะ ใช่ครับ นี่คือถังน้ำมันของเรา สีดำๆนี่คือถังน้ำมัน เราติดถังน้ำมันด้วยวิธีนี้ แล้วก็เดินสาย เราเรียกว่าท่อส่งน้ำมันเนี่ยแบบนี้ ๆ คือเข้าใจมาตลอดว่าถังน้ำมันมันจะเป็นสี่เหลี่ยมๆธรรมดา แต่ว่ามันเป็นเหมือนแบนๆยาว เป็นเชฟตามสตรัคเจอร์ของตัวรถ มอตโต้ของ BMW คือ Sheer Driving Pressure สุนทรียภาพแห่งการขับขี่ ทุกครั้งที่ขับเนี่ยเราจะรู้สึกสนุก มันมาจากการที่เราสามารถบาลานซ์รถได้หน้าหลังแบบ 50-50 เริ่มอ๋อเลยใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย เวลาเราเข็นรถเข็น ถ้าของมันโหลดด้านหน้าเยอะ เวลาเราเลี้ยวลำบาก แต่ถ้าสมมติเราของวางบาลานซ์ดีเวลาเราเข้าโค้งได้ดีขึ้น เข้าใจละดังนั้นเนี่ยถังน้ำมันก็เลยมีรูปร่างที่จะมีการบาลานซ์เรื่องของเครื่องยนต์กับเรื่องของคนนั่ง และตำแหน่งของถังน้ำมันที่จะทำให้รถมันบา อุ ลาน ป ซ์ กรณ์แต่ละอย่างไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่นะครับหรือชิ้นส่วนโมดูลหรืออิเล็กทรอนิกส์บางอย่าง ก็จะถูกไว้ข้างหลังรถบ้าง
หน้ารถบ้างไม่เหมื เพื่ อ อน เฉ กัน ลี่ยน้ำหนัก เฉลี่ยน้ำหนักหน้าหลังฉะนั้นเราทำรถออกมา1คันเนี่ยวิศวกรเทสแล้วเทสอีกนะครับเพื่อให้ได้รถออกมาที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้า ไอ้ถังน้ำมันเนี่ยวัสดุมันคืออะไรอะเพราะมันสามารถเก็บน้ำมันได้อยู่กับรถได้หลายปีเลยเนาะ มันเป็นโพลิเมอร์พลาสติกชนิดพิเศษที่สามารถทนการกัดกร่อนของน้ำมันได้นะครับหรือที่ตอนนี้เรามีตัวแก๊สโซฮอล์ใช่ไหมครับก็สามารถทนการกัดกร่อนของตัวแอลกอฮอล์ได้ในระดับหนึ่งก็คือต้องดูว่าอย่างของเราเนี่ยรับได้ถึง E20 ห้ามเติมมากกว่านี้เพราะถ้าเติมมากกว่านี้เนี่ยมันจะมีปัญหาละถ้าใช้ไปนานๆฉะนั้นเนี่ยต้องอ่านคู่มือก่อนว่ารถของแต่ละคันเนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ยสามารถเติมน้ำมันได้แบบไหน หน้าเฮียวิทย์ลอยมาอีกแล้ว คุณซื้อรถคุณอ่านคู่มือกันหรือเปล่า คนเยอรมันอ่านทั้งเล่มนะ เราก็แบบอ่านเพื่ออะไรวะ อ่านเฉพาะตอนมีปัญหาดิ ไม่ได้ครับไม่ได้ แต่พูดถึงคู่มือเนี่ยถ้าเราขี้เกียจอ่านเวลารถติด แทนที่เราจะเล่นมือถือสามารถดูได้จากจอ Control Display ในรถ แมนนวลอยู่ในนั้นเลยเหรอ แมนนวลก็อยู่ในตัวรถเหมือนกันแบบอิเล็กทรอนิกส์ ว้าวเพิ่งรู้นะเนี่ย ไม่รู้อะไรสักอย่างเลยนี่แหละเพราะเราไม่อ่านเมนูก็เลยไม่รู้ว่าเมนูมันอยู่ในนั้นไง หลังจากเราประกอบด้านล่างไปแล้วนะครับส่วนที่เหลือตรงเนี้ยเราจะไม่เห็นว่ารถมันบิดตะแคงแล้วก็จะเป็นส่วนที่รถเนี่ยเขาประกอบไม่ว่าจะเป็นอย่างตรงนี้หลังคาค่อยๆประกบทีละชิ้นส่วนเข้าไปเรื่อยๆ ก็คือวางเลเยอร์เหมือนเวลาเราวางเลเยอร์เลยครับล่างสุดใส่ก่อนแล้วก็ทับขึ้นไปเรื่อยๆ เดินผ่านไปนอกจากจะเหมือนชุมชนประกอบรถยนต์แล้วจะมีหน่วยประชุมอยู่ตามมุมต่างๆ ของโรงงาน ใช่ ซึ่งมันเป็นเหมือนห้องประชุมเก๋ๆอะคุณเข้าใจไหม คือเราทำงานตลอดเวลาส่วนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโปรดักชันไลน์เนี่ยก็คือส่วนออฟฟิศเนี่ยเขาก็ต้องประชุม เพราะบางทีเนี่ยอาจจะเจอจุดปัญหาบางอย่าง หรือบางอย่างเราต้องแก้ไขปัญหาล่วงหน้า เพื่อรันโปรดักชันให้ได้สมูทมากที่สุดไลน์โปรดักชันการหยุด1นาที หรือหยุดแบบถาวรเลยเนี่ยสร้างความเสียหายให้กับบริษัทแน่นอน เพราะอย่างแรกคือลูกค้ารอรถนานขึ้น อย่างที่สองคือมันมีผลกระทบต่อซัพพลายเออร์เราด้วยการรายการผลิตส่วนอื่นๆด้วย อย่างที่บอกจริงเพราะว่าถ้าหยุดจุดเดียวสมมติคุณติดกระจกหน้าไม่ได้อันเดียว มันคือหยุดทั้ง หยุด อัน หมด นะ เลยใช่ เพราะมันไปด้วยกัน ใช่ครับ ลมหายใจเดียวกัน ถึงตรงนี้แล้วตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่ครับ ด้านการผลิตทางฝั่งนี้ เริ่มใส่ชิ้นส่วนเพิ่มขึ้นภายในเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะครับเริ่มเป็นห้องโดยสารมากขึ้น ก็เริ่มจากเอาคอนโซลกลางเข้าไปก่อน เสร็จแล้วเนี่ยสถานีถัดไปก็เริ่มเอาเบาะเข้าไป แล้วก็มีด้านหน้าด้วยคอนโซลหน้าก็มาจากตรงนี้ไล่มาเรื่อย ดังนั้นเราค่อยๆประกอบเข้าไปสังเกตตอนนี้ยังไม่มีประตู ๆ เพราะว่าจะได้ทำงานกันง่ายขึ้น ใช่แล้วส่วนหนึ่งก็คือเราให้ซัพพลายเออร์ของเราเนี่ยประกอบในส่วนของที่เป็นแผงประตูใส่กระจก อืม ไฟฟ้าให้เรา สมมุติว่าถ้าเราเกิดจะต้องการเขาเรียกว่าทางศูนย์บริการต้องการอะไหล่ขึ้นมา อย่างเช่น ต้องการเปลี่ยนประตู เกิดถูกชนมาแล้วยุบอยากเปลี่ยนประตูแล้วทางโรงงานทำยังไงครับเพราะว่าปกติเห็นทำเป็นแบบเป็นเซตเป็นคัน ตรง ตล นี้ อด เนี่ยจะไม่ได้นะครับของทุกอย่างเนี่ยมันสำหรับคันที่ประกอบเข้าไปในลายอยู่แล้ว เวลาเกิดอุบัติเหตุหรือความเสียหายตรงนี้เนี่ยเรามีศูนย์คลังเก็บอะไหล่อยู่อีกที่หนึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยสำหรับลูกค้าโดยเฉพาะจะไม่เกี่ยวข้องกับส่วนของ Production Line เพราะเราอยู่ในพื้นที่ของเขตปลอดอากรชิ้นส่วนที่นำเข้ามาในโรงงานเรายังไม่ได้เสียภาษี เราจะเสียภาษีแบบรถทั้งคัน ว่าง่ายๆเลยคือ เวลาเรานำรถเข้าเนี่ยจะมีราคาของภาษีฟุ่มเฟือยที่สูงกว่า ใช่ครับ นะครับ 80% เวลารัฐบาลเนี่ยยกเว้นส่วนนี้ให้เพื่อต้องการให้เกิด GDP ในประเทศ หรือการจ้างงานในประเทศให้กับคนที่ทำงานในประเทศอย่างเรา ก็เลยมีเรื่องนี้ขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยพอไปสอดคล้องกับเรื่องของ NAT คือเวลามีอะไรก็ตามเนี่ยจะเป็นอีกศูนย์หนึ่งซึ่งตัวนั้นจะต้องไปเสียภาษีอากรอีกแบบหนึ่งก่อน และเราจะไม่ต้องซื้ออะไรจากตรงนั้น และเอามาเปลี่ยนกับรถ1คันครับ ครับ กว่าจะมาเป็น X1 ใช้เวลาประกอบ นานแค่ไหน นานแค่ไหนครับ ก็ตั้งแต่เข้ารายการประกอบเลยเนี่ยจะอยู่ที่บวกลบประมาณ 2 วัน อันนี้เฉลี่ยเลยนะครับทุกรุ่น อันนี้ รวมเทสรวมทุกอย่างแล้ว รวมเทสรวมทำสีแล้ว รวมทุกอย่าง รวมระบบไฟฟ้าร วมไปเรียบร้อยแล้ว เวลาที่คุณสั่งรถ1คันเนี่ยแล้วเขาบอกว่ารอ3เดือนหมายความว่าคุณก็ไปต่อคิวก่อน ต่อคิวเราต้องสลับคิว เพราะมีทั้งคิวในประเทศและคิวต่างประเทศ แล้วเรามีทั้งหมด 8-9 โมเดลที่เราต้องประกอบ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องบาลานซ์ความต้องการของลูกค้าเนี่ยทุกๆคน ครับ ให้ใกล้เคียงกัน โมเดลที่นี่ผลิตเยอะที่สุด ขายดีที่สุดคืออะไรครับ X1 แล้วก็เป็นซีรีส์3แล้วก็ซีรีส์2ตอนนี้ก็นิยมเช่นเดียวกัน แล้วก็มีตู้น้ำ นี่ไง โอ้ นี่ไง นี่ก็เป็นจุดนั่งพัก คือจะมีจุดนั่งพักอยู่เรื่อย จอนั้นมันกำลังแสดงผลอะไรอยู่ครับ ระบบกระบวนการผลิตของเรานะครับสถานะว่าตอนนี้เป็นยังไง ซึ่งตอนนี้มันขึ้นเบรกไทม์อยู่ คือจอมันบอกหมดเลยอะว่า ๆ สถานะเป็นไงอยู่ใช่ไหม ใช่ ตอนนี้ไม่มีคนคุยครับสถานะ คนละสถานะครับ คนละแบบคนละแบบ แสดงว่าแต่ละจุดถ้าทำเสร็จเขาต้องมีการแจ้ง ไม่ครับ ทุกอย่างเนี่ยจะผ่านการยิงบาร์โค้ดจะมีใบแต่ละจุดที่ว่าเขาจะต้องสแกนเพื่อผ่านไปแต่ละจุด เพื่อที่เราจะได้เทรสได้ว่ารถคันนี้เนี่ยณวันที่ประกอบอยู่จุดไหนสเตชันไหน ในกรณีที่เราจะต้องการเรียกรถคันนั้นน่ะกลับมาเพราะเราสงสัยบางอย่าง เราสามารถเรียกรถคันนั้นออกมาได้เลย คือจริงๆเราเหมือนเรามาดูโรงงานก็ว้าวส่วนหนึ่งนะ แต่เรามาฟังอันหนึ่งคือ
วิธีคิดของเขาอะกับวิธีการวางโครงสร้างการทำโรงงานอะ ระบบ มันว้าวมากนะ ตอนนี้จะเห็นว่าประตูประกอบใส่แล้วรถเนี่ยจะถูกยกขึ้นไปนะครับมีแขนจับยกขึ้นไป ส่วนของสเตชันนี้เป็นไฮไลท์ก็คือเราเรียกว่า marriage ภาษาอังกฤษง่ายๆคือการแต่งงาน ที่ผ่านมาเราเห็นแต่โครงรถเครื่องยนต์ระบบขับเคลื่อนเกียร์เพลาเรายังไม่เห็น ยังไม่ใส่ ใช่เราจะมาประกบ ใส่ กัน ตรงนี้ จากตรงนี้ถือว่าทำเสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ 5-60% แล้วเริ่มเห็นเป็นรถมากขึ้น เพียงแค่ว่ายังไม่ได้ใส่ล้อ และยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์บางอย่างไปกันชนหน้ากันชนหลังก็ยังไม่เห็น เราไม่น่าจะเคยเห็นเครื่องยนต์โป๊ะๆอย่างนี้ป่ะใช่ไหม ถ้าพี่ไปอู่แบบเวลาชนหนักมาพี่อาจจะเห็นครับ อย่ามีโอกาสเห็นเลยครับอย่างนั้น ก้อนที่มาเนี่ยมันคือมาทั้งก้อนนี้ได้ป่ะครับ ใช่ครับ แสดงว่าไอ้ก้อนนี้โดนประกอบมาจากอีกลายหนึ่งอย่างนี้ป่ะครับ เครื่องยนต์เนี่ยประกอบมาจากโรงงานที่เป็นซัพพลายเออร์ของเรา แล้วเราก็มีซัพพลายเออร์อีกเจ้าหนึ่งเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่โรงงานของเราเหมือนกันเนี่ยเป็นคนเอาเครื่องยนต์ ระบบพวกหม้อน้ำระบบเกียร์ระบบเพลาเนี่ยเอามาต่อกัน แล้วเอาเข้ามาส่งที่ตรงนี้ครับในตรง marriage table เดี๋ยวนะครับ เมื่อกี้เวลาพูดคำว่าซัพพลายเออร์ผมเข้าใจว่าซัพพลายเออร์คือนอก เรามีซัพพลายเออร์ที่อยู่ข้างในด้วย เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราเอาเครื่องยนต์ประกบกับระบบขับเคลื่อน ระบบพวกเพลาเนี่ยชิ้นใหญ่และหนักถ้าจะต้องมาจากข้างนอกเข้ามาเนี่ยขนส่งยาก แต่ถ้าเรามีซัพพลายเออร์เราให้พื้นที่เขาสามารถแทรกตัวเข้ามาแล้วเอาของมาวางให้เราได้เลย มันเป็น efficiency อย่างหนึ่งเพราะโรงงานเนี่ยประสิทธิภาพคือสิ่งสำคัญ แล้วที่เราไปไหนต่อครับพี่ เดี๋ยวเราจะไปส่วนที่เราเรียกว่าห้องโรลเลอร์เทสคือรถเนี่ยจากตรงนี้มันก็จะไหลเข้าไปข้างในตรงกลางโรงงานใหม่นะครับเพื่อไปใส่ล้อเติมพวกน้ำมันเซ็ตพวกไฟตั้งศูนย์ถุงล้ออะไรให้เรียบร้อยนะครับ โซนนี้คืออะไรครับ โซนนี้ที่เราเห็นด้านหลังกำแพงก็คือเป็นโซนของซัพพลายเออร์ของเราที่เขาประกอบระบบขับเคลื่อน โอเค ตอนแรกเราเข้าใจว่ามีคำว่าซัพพลายเออร์เราก็จะเป็นที่ข้างนอก แต่ซัพพลายเออร์อยู่ ข้างในก็มี ข้างในโรงงาน แต่ไม่ใช่ในคือในพื้นที่เดียวกันนายเลย ข้าง นี่ ในหลังคาเดียวกัน ราคาเดียวกันเลยคืออันนี่เราเข้าไปดูอะไรเขาได้ไหมฮะ ไม่ได้เลยครับ เพราะว่าถือว่าเป็นคนละบริษัท ตัวผมเองยังเข้าไปไม่ได้ พนักงานของ BMW จะเข้าไปถ้าไม่ได้รับอนุญาตก็ไม่ได้ บริษัทใครบริษัทมัน ถูกต้องครับ แต่ถ้าโกรธกันก็คว้างขนมไปใส่ได้ เราไม่โกรธกันอยู่แล้วครับ ทำงานให้กัน ใช่เราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน เป็นซัพพลายเออร์ที่ดีจริงๆ อยู่ที่เดียวกันได้เลย ห้องนี้นะครับเป็นห้องที่เราเอาไว้สำหรับเทสรถนะครับรถทุกคันเนี่ย 100% เนี่ยจะต้องไหลผ่านห้องนี้ก่อน เพื่อสตาร์ทรถแล้ววิ่งด้วยความเร็วประมาณ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรามีตัวโรลเลอร์ครับมันเหมือนเป็นลูกกลิ้ง อ๋อวิ่งอยู่บนรางนี้ ใช่ อันนี้คือพารถมาวิ่งลู่วิ่ง เอาไว้เช็คระบบต่างๆ โดยที่รถเนี่ยยังอยู่กับที่ ป้องกันการโดนสะเก็ดอะไร อุ ก็ บั แล้ว ติ แต่ เหตุต่างๆ ถ้าเราไปวิ่งจริงข้างนอกเนี่ยด้วยความเร็วขนาดนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้พื้นที่ใหญ่แล้วเอาออกไปไม่ได้ แต่อย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นฝนตกแดดออก แผ่นดินไหวอะไรก็ในนี้ได้ ก็พยายามอาจจะไม่ได้ ยังไม่ได้ขนาดนั้นแต่เทสได้หมดจริงนะ คือนี่เป็นการเทสครั้งแรกเพราะว่าเราต้องดูก่อนว่าเครื่องยนต์หลังจากประกบเรียบร้อยแล้ว ระบบสายไฟทุกอย่างปลั๊กอินเรียบร้อยแล้วเนี่ยเครื่องยนต์ทำงานสมูทซึ่งก็ไม่ใช่ว่าพนักงานเนี่ยจอดรถเสร็จปุ๊บกดปุ่มสตาร์ทแล้วกดคันเร่งเลยเขาก็จะมีโปรแกรมของเขาก็ต้องทำตามโปรแกรม เช่นตรงนี้ให้วิ่ง 60 ไต่ขึ้นไป 80 100 120 40 แล้วก็เบรกแล้วก็ในห้องนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นห้องปิด ก็จะมีระบบดูดควันออกไปดูดถ้อยเสียออกไป ถ้าไม่มีระบบดูดควันที่ดี ก็อาจจะเทสได้ประมาณ 5 คัน แล้วก็น็อก เราก็ไปแล้ว นี่คือสิ่งที่เราก็ดูแลความเป็นอยู่ของพนักงาน ก็คือเราต้องมีตัวกรองอากาศที่ดีที่สุด แล้วก็ค่อยออกไปเทสข้างนอก เราจะมีเทสสั้น วิ่งตรงนี้เลขไมล์ขึ้นไหมครับ ๆ เราจะมีการรีเซ็ตเลขไมล์หลังจากการประกอบเสร็จทุกอย่างเนี่ยไฟนอลเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะเป็นเราเรียกว่า factory reset ทำได้เพียงแค่ครั้งเดียว และต้องทำจากโรงงานเท่านั้นคนอื่นทำไม่ได้ครับขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปเทสรถทุกคันเนี่ยจะต้องไปเทสด้วยเพื่อดูว่าเวลาวิ่งผิวที่ไม่เรียบเนี่ยมีเสียงอะไรแปลกปลอมเข้ามาในห้องโดยสารหรือไม่นะ ใครพาเทสครับวันนี้ วันนี้เราได้รับเกียรติครับผมจากคุณเซบาสเตียนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค คุ รั ณ บ เซบาสเตียน คุณเซบาสเตียนเนี่ยเป็น Department Head คือดูในส่วนของ Assembly ทั้งหมดเลย เดี๋ยว นี่เราเอาเจ้านายมาช่วยขับรถให้ เทสจะมาขับรถให้ โอ้ I give you a ride. Seat belt, everything safe. แล้วพี่ติ๊กเทส Okay. so how about the test How fast? Normally we go 80. 80 And normally it takes a little bit longer because the procedure is required to do all the exercises. We just shortcut that a little bit just to give you a feeling about the car, how it's handling and what we're doing. We are not going outside. Normally we do outside ride as well on the normal road, but today only inside. ครับ ตอนนี้รู้อย่างเดียวครับเมื่อยคอมากเลยนะ You sit close to me. นัตตี้เดี๋ยวส่งนัตตี้ไปหน่อยดีกว่าวันนี้ ซีทเบลต์โอเค โอเคไปคุณไปเลย นี่อีกเสียงหนึ่งที่ผมชอบของ BM เสียงปิดประตู โอ้ หนุ่ม คือพอมาดูแล้วอะความชอบ BM ผมขึ้นไปเยอะมากเลยนะ ผมพูดตามตรงผมลำเอียงมากตอนเนี้ย ผมเคยได้ยินข่าวลือมาว่ามันต้องมีการวิจัยเลยใช่ไหมครับ เพื่อให้ได้เสียงปิดประตูแบบเนี้ย ใช่ครับ เสียงทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเสียงกระจก เวลาทำกระจกทำงานนะครับ เสียงไฟเลี้ยวทุกอย่างมันจะต้องมาเป็นโทนที่โอเคมากที่สุด เหมือนเลือกมาแล้ว คือไม่มีการมาเปิดกระจกแล้ววืดไม่เอา ไม่ครับ
พรีเมียมคาร์ต้องเป็นพรีเมียมซาวด์ อ้าวไปส่งนัตตี้ไปดีกว่า โอเคครับเชิญครับ โอเคครับ ว้าวอุ้ย เสียงท่อนุ่มมากเลย โอ้ยไปแล้วครับบ๊ายบายครับนี่โอ้โห ซึ่งเดี๋ยวเราจะอยู่กันแต่ในโรงงานนะครับยังไม่ได้ออกไปไหนไกลนะครับด้วยความปลอดภัยขั้นสูงสุดนะครับจากผู้เชี่ยวชาญก็เป็นการทดลองเสียงนะครับว่าเสียงข้างนอกจะเข้ามาเยอะมากน้อยแค่ไหนในระบบในพื้นที่ต่างกันนะฮะซึ่งเอาจริงพื้นแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอนะ So then you do a turn. โอ้โอเค And I do a standstill full brake. โอเคครับเดี๋ยวจะทดสอบเบรกครับ I brake now. อืมอืม Brakes working. ตับไตยังอยู่ไหมครับพี่ ดีครับเรียกว่าใช้ระยะในการเบรกสั้นมากครับ We can do more if you like. I can take the DEC off and then we can really make full turn, but we don't do that. Huh? I still can okay but I don't know my camera โอเคไหมครับ If you go a little bit faster, โอเค you see then the DEC is breaking in, right? ได้มาแล้วนี่คุณเซบาสเตียนพาคุณไปทำอะไรมาบ้าง เริ่มจากทดสอบพื้นในต่างระดับพื้นในหลายๆแบบ คุณไม่รู้เรื่องอะไร พื้นในต่างระดับอะไรล่ะ พื้นในแต่ละแบบพื้นขรุขระพื้นระนาบไหนหลายๆแบ You บ all alright as well? no No? thank you ทำไมตอบเร็วจังล่ะ เฮ้ยฟังก่อนดิ ลองก่อนจุดไฮไลท์เลยคือเขาจะลองระบบเบรกว่าเบรกกระทันหันได้ดีหรือยัง อย่างเงี้ยคือมี 2 รอบแรกด้วยความเร็วประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงเบรกมันสั้นก็ฟื้กึกแล้วก็แน่นอน แต่รอบ 2 รู้สึกจะเพิ่มความเร็ว ใช้โหมดอะไรครับใช้โหมดอะไรครับ ใช้โหมดเป็นสปอร์ตครับเพื่อแบบขับสนุกขึ้นแต่คนนั่งตื่นเต้น ก็ขับรถประมาณ 100 ด้วยความเร็ว 100 แล้วก็เบรกยัดเหมือนกัน แล้วก็เบรกเหมือนเดิม How about the driver He is a stuntman for Vin Diesel good driver very good ครับ Good, thank you. ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณคุณเซบาสเตียนครับ ครับ นี่คือบอสนะใช่ไหม ใช่วันนี้บอสมาครับ บอสมาขับครับ โอ้โหอ้าวหลังจากเทสทุกขั้นตอนแล้ว รถผมเห็นรถ BM จอดเรียงรายเต็มไปหมดเลย อันนี้คืออะไรจุดนี้ อันนี้รถผู้บริหารครับหนึ่งในสวัสดิการของผู้บริหารที่นี่ก็ต้องใช้ BM ด้วยครับจะไปขับยี่ห้ออื่นไม่ได้ครับ ถ้าคุณเป็นผู้บริหารคุณได้สวัสดิการเป็นรถ BM เลยเหรอ ครับ มีตั้งแต่ซีรีส์อะไรบ้างครับ ก็เรียงครับก็ขึ้นอยู่กับความจูเนียร์ซีเนียร์ครับก็ตั้งแต่ซีรีส์2 X1 ซีรีส์3ยันไปถึงซีรีส์7ก็ระดับประธานนะครับ อย่างคุณเซบาสเตียนเมื่อกี้ได้รถอะไร ซีรีส์5 X3 ประมาณนี้ครับ โอ้คุณเซบาสเตียนขับซีรีส์โอ้แจ๋วแล้วนี่ก็มาท่านหน้านี่คือ X1 ครับที่เราดูทั้งหมดตั้งแต่ต้นคลิปมาเลย จบสุดท้ายเนี่ยมาเป็นแบบนี้ X1 เท่าไหร่นะ เริ่มต้นที่ 2499 ครับ แล้วก็เพิ่มอีก 100,000 เป็น 2599 ครับ แต่วันนี้สนุกมากครบถ้วนนะ ผมว่าการดูการประกอบวันนี้มันว้าวสุดๆไปเลย แต่ได้ดูวิธีการคิดแบบคนเยอรมัน แบบระบบเขาอ่ะมันน่าเรียนรู้ในหลายๆอย่างนะ คุณพี่โอด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับพี่ๆครับ ขอบคุณครับพี่ๆครับ ป้าขับกลับเลย เอา ได้ไหมฮะ